สวัสดีครับทุกคนผมด้านะครับที่มาจากคำว่า Honda นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมีของเล่นมาใหม่ของ Moto Vision นะครับผมก็คือเป็น Moto Vision รุ่น N2 Go ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้เร็วๆนี้นะฮะก็สำหรับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผมเพิ่งซื้อ N1 Go ไปเองทำไมออก N2 Go เราควรเปลี่ยนไหมเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนะฮะว่าควรหรือไม่ควรตัวจุดเด่นของ N2 Go ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของมิลเลอร์นะครับตัวหลักๆเลยก็คือสามารถสะท้อนหน้าจอเช่นเราเปิด YouTube ในมือถือเราเนาะมันก็จะสะท้อนเข้ากับตัวคาเพย์นี้บนรถนะให้เราเพิ่มความชิลได้อีกหน่อยนะแต่ก็เวลาขับขี่ก็อย่าเปิดนั่งดู YouTube นะครับผมแล้วก็เราสามารถเพิ่มตัวที่วัดลมยางหน้าหลังได้ด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วอ่ะความเร็วในการหลังจากเปิดกุญแจปุ๊บมันเร็วขึ้นกว่าเดิมไหมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในว่าสินค้าข้างในมีอะไรบ้างครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมเราก็มาติดกับน้องลาวาของเราคันนี้นะครับผมซึ่งอยากบอกว่าเราได้ติดตั้งหน้าจอของ N1 Go เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้งานมาสักพักใหญ่ๆจะหลายทริปแล้วครับซึ่งนี่แหละจะเป็นคำตอบว่าทำไมทุกคนจะต้องเปลี่ยนหรือไม่ต้องเปลี่ยนตัว CarPlay N2 Go ตัวนี้นะฮะในส่วนตัวสินค้านะครับทุกคนมาดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างเนาะเปิดมาข้างในก็จะมีหน้าจอนะครับผมตัวหน้าจอก็ตัว N2 Go เป็นไงบ้างก็ขนาดผมว่าเท่ากับ N1 Go เลยนะเดี๋ยวเราไปเทียบกันว่ามันขนาดเท่ากันไหมแล้วก็ข้างในก็จะเป็นพวกสายไฟอุปกรณ์ต่างๆเนาะมีอะไรบ้างอ๋อมีขาจับนี่คือรุ่นธรรมดานะตัวนี้เราสามารถสั่งซื้อเพิ่มกับทาง Moto Vision ได้นะที่เป็นขาแต่ว่าถ้าบางคันก็ใช้ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะมันอยู่ที่ประเภทรถนะอันนี้น่าจะเป็นแบบตัวหูเสียบเข้ากับกระจกก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนะโอเคมีกรอบที่จะใส่กับหน้าจอของ Moto Vision นี่กรอบที่ใส่กับหน้าจอแล้วก็ตามมาด้วยนี่ตัวแป้นยึดเข้ากับตัวขาจับแล้วก็ปลดแบบง่ายคล้ายๆกับตัว X1S นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนี่สายไฟตัวที่ต่อเข้ารถเนี่ยใครที่เดินสายไฟเองเป็นก็น่าจะทำเป็นเนาะแล้วก็นี่ตัวน็อตน้อยๆที่จะไว้ใส่ตัวกรอบหน้าจอนี่ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้าหมูครับร้าน Wait for You นะฮะให้เขามาทำการประกอบเครื่องให้นะก็ใครที่อยู่จังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดใกล้เคียงสามารถมาติดตั้งได้ที่ตัวแทนร้านที่ร้าน Wait for You นะครับน้าบอกว่าน้าก็เพิ่งเคยติดตัวนี้ฮะ คือเพิ่งออกใหม่คือหน้าจอตัวนี้ติดง่ายนะทุกคนแค่สลับถ้าเกิดคนที่มี X1 อยู่แล้วเดี๋ยวไปเทียบกันง่ายๆเลยนี่นะครับตัวหน้าจอ Moto Vision N2 Go หลังจากประกอบแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกันกับ N1 Go นะฮะขนาดหน้าจอเหมือนใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวซ้ายเป็น N1 Go ตัวขวาเป็น N2 Go ตัวบังแดดก็มีรูปร่างต่างกันไปนิดนึงนะหน้าจอใหญ่กว่าครับใหญ่กว่านิดนึงก็คือเราสามารถเปลี่ยนถ้าคนที่ติดตั้ง N1 Go มาแล้วเราสามารถเอา N2 Go มาเปลี่ยนได้เลยโดยใช้สายแจ็คอันเดียวกันนะแล้วก็เปลี่ยนตัวขาจับเป็นตัวยึดอีกคนละแบบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการติดตั้งจอ CarPlay ของ Moto Vision รุ่น N2 Go นะครับ รุ่นอัปเดตจาก N1 Go ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าตัวคนที่ติด N1 Go มาแล้วเราจะควรติดตั้ง N2 Go หรือเปล่าหรือคนที่ยังไม่มีเลยหรือที่ใช้มือถือจับอยู่เป็นประจำควรจะใช้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมก่อนที่จะไปดูตัวคุณสมบัติของตัว N2 Go นะอยากให้ทุกคนมาดูตัวนี้นี่อันนี้ตัวนี้เป็นตัว N1 Go นะครับตัวจุดติดตั้งมันจะเป็นอย่างนี้ข้างหลังเห็นนะทุกคนมันจะเอาออกยากกว่านิดหน่อยชิปเนี่ยก็คือตัวล็อกมันไม่ใช่เป็นแม่เหล็กแต่ตัว N2 Go จะเป็นแม่เหล็กคล้ายๆ X1S นะฮะนี่แต่สำหรับตัว N2 Go นะครับถ้าเราจะถอดหน้าจอนะเราแค่ดึงตัวนี้ออก Type C ออกง่ายๆและดันข้างล่างขึ้นนิดนึงเบาๆแล้วก็สไลด์ออกได้เลยนี่ความง่ายของมัน
เวลาใส่ก็แค่ใส่เข้าไปปึ๊บล็อกเนี่ยคือแน่นอยู่แล้วก็เสียบ Type C เข้าไปทีนี้เรามาดูตัวคุณสมบัติคร่าวๆของตัว Moto Vision N2 Go นะครับก็คือตัวนี้มีหน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ Bluetooth และหลักๆของตัวนี้ก็คือเราใช้ตัวนี้มาเพื่อในการจับแผนที่เนาะแผนที่ที่เราจะใช้เดินทางใช้ได้สำหรับ Google Map Apple Map แล้วก็รวมถึงตัวแมปของประเทศจีนนะที่ผมเคยเอาไปใช้อยู่ตัวนี้ใช้ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็กันน้ำระดับ IP67 นะครับเรามาดูการทำงานในหน้าจอของมันนะทุกคนนี่หลังจากเปิดกุญแจมาปุ๊บแค่ประมาณแวบหนึ่งครับหลังจากรถติดกระพริบตาเสร็จปุ๊บโลโก้ N2 Go ก็ขึ้นเลยนะฮะอันนี้เราถ่ายในตอนที่กลางวันที่แสงจ้าๆเลยนะทุกคนให้เห็นแบบความจริงเลยคือถ้าตอนขี่ในกล้องไม่รู้ว่าเป็นไงนะแต่ตอนขี่คือเรามองเห็นแบบชัดอยู่นะทุกคนเนี่ยพอเข้ามาก็จะเป็นหน้าจอนี้เนาะเรายังไม่สามารถเชื่อมได้ที่วิธีการเชื่อมต่อนี่เราเข้าไปที่ setting นะครับผม setting แล้วก็เราไปเข้าที่ Bluetooth บลูทูธเป็นที่ล่างสุดเลยเนาะนี่ Moto N2 Go 48 BD ปุ๊บเชื่อมปุ๊บจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งหมุนนี่ขึ้นเราให้จับคู่นี่จับคู่อนุญาตอะไรชื่อหมุนสักระยะหนึ่งนะนี่เราก็เชื่อมต่อเลยดำเนินการต่อเรียบร้อยเชื่อมแล้วนี่นะเข้ามาละทุกคนมาละขออนุญาตย้ายตำแหน่งเมื่อกี้มันหันใส่แดดจัดเกินไปนะฮะอันนี้หันให้เข้าหาร่มหน่อยมันจะได้มองเห็นชัดๆนะครับทุกคนหลังจากเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยที่นี่แล้วก็ปึ๊บเนี่ยหน้าจอเป็นอย่างนี้เราสามารถเข้ามาที่ setting นะเรามาดูแค่อันนี้ปุ๊บข้อความเราก็เซตไปการอ่านข้อความไม่เอาอยู่แล้วรำคาญ ข้อความอัตโนมัติมืดเสมอใช่นี่ผมจะชอบอันนี้ให้มันมืดเสมอแสดงแผนที่เพราะว่ามันแสบตาตอนกลางคืนนะแล้วก็กำหนดไอคอนเองผมก็จะชอบรูปแบบนี้นี่อันนี้ชอบเลยประมาณนี้ดูด้วยกันแล้วก็ภาพพื้นหลังก็มาเลือกได้เนาะผมก็จะเลือกสีนี้แล้วกันสีแดงดีไหมสีน้ำตาลแล้วกันจะได้ดูคลาสสิกถ้าออกมาเป็นสีน้ำตาลแล้วจอภาพมันก็ตั้งมาให้อย่างนี้อยู่แล้วแต่แรกช่วยกันเข้าถึงฟิลเตอร์สีไม่ต้องสนใจขนาดข้อความผมขอ110แล้วกันให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงตัวหนาด้วยอ่ะนี่จะได้มองเห็นชัดๆนะความที่เสียงไม่เอาเนี่ยหลักๆมีแค่นี้ครับทุกคนมาในโหมดของการเซตติ้งพื้นฐานหมดแล้วนี่หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้เป็นไงดูหรูดูแพงใช่ฮะก็หลักๆของเราจะใช้กันก็จะเป็นพวกนี้เนาะแล้วก็ Google Map เป็นเรื่องหลักอยู่แล้วเราสามารถตั้งในมือถือได้นะเหมือนทั่วๆไปเนี่ยฮาริโซ2โรงแรมปุ๊บตั้งมาเราสามารถตั้งกดในนี้เลยหรือกดจากในมือถือเลยก็ได้นะมันก็ออกมาเหมือนกันนี่ก็วิ่งอันนี้แหละคือความสะดวกเวลาจะออกเราก็ออกจากนี่เลยออกไปที่สำคัญคือแอปอีกตัวนี่ Map นี่คือแมปที่จีนที่เคยเป็นมันลิงก์กับแอปอยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้มีอยู่ในเครื่องนะพอเราโหลดมาในมือถือปุ๊บมันก็มาขึ้นโผล่ในนี้ให้เมเจอร์ปากเก็ตเนี่ยพอเราตั้งไอ้ตัวนี้แมปนี้จะสวยหน่อยนะแต่ใช้ที่ไทยมันยังไม่เสถียรจัดเท่าใช้ที่จีนเวลาขี่ไปจะเป็นแบบ3มิติวิ่งเงี้ยปุ๊บสวยมากแอปนี้ชอบใช้มากถ้าเรารู้ทางแต่ถ้าไปที่จีนน่าจะบอกเวลาของ4แยกด้วยว่าเหลือกี่วิแต่ที่ไทยยังไม่ขนาดนั้นนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือแอป YouTube Music ใช้สำหรับการฟังเพลงนะเนี่ยเวลาเราเปิดเพลงอันนี้มันเล่นแล้วนะแต่ตอนนี้มันเชื่อมเข้าในนี้เราต้องมาเปิดในแอปของมันเข้าที่ iPlay อุปกรณ์แล้วก็ลำโพงของเนี่ยคือถ้าเราใส่หมวกกันน็อกอะเสียงเนี่ยก็จะเข้าไปในบลูทูธแบบฟังเพลงได้โดยที่เราฟังเพลงระหว่างขับรถอะแล้วเราไม่อยากเปลี่ยนเพลงอะไม่ต้องหยิบมือถือมาเปลี่ยนอะเราก็เปลี่ยนจากตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปอยากฟังขี่ไปเรื่อยๆฟังเพลงแต่ถ้าเกิดฉันอยากดูทางด้วยก็มาตรงนี้กดเนี่ยปุ่มตรงข้างล่างสุดซ้ายให้มันเป็นแบบนี่นำทางไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเวลาขี่เนาะก็หลักๆของการใช้งานของตัวนี้ก็ประมาณนี้นะส่วนใครอยากได้ตัวที่
วัดเซ็นเซอร์ลมยางสามารถซื้อเพิ่มได้นะแต่ของผมมันมีตัวนี้อยู่แล้วไงออกมานี่ถ้าเข้าหน้าหลักของของ Entugo หน้าแรกก็จะเป็นตัวนี้แหละเราสามารถเลือกมานี่เดี๋ยวผมจะบอกตัวสะท้อนหน้าจอให้ YouTube มันเล่นอยู่ในนี้นะว่าทำยังไงนะครับผมอันนี้ก็เป็นพื้นฐานการเซตติ้งพื้นฐานก็คือของในตัวนี้ซาวสามารถตั้งอันนี้ได้ด้วยเซตอัพเสียงซึ่งผมก็ไม่ได้ทำอะไรหน้าจอตั้งความสว่างเราตั้งไว้ปกติสกรีนเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่มีอะไรอันนี้ไม่ได้ยังไม่ค่อยเข้าใจผมยังไม่ได้เล่นตัวนี้เลยก็ไม่น่ามีอะไรเพราะผมตั้งออฟไว้ เนี่ยประมาณนี้เวลาจะเข้ามีสำหรับ CarPlay iOS และ Android Auto เนาะผมเข้านี่มันก็เข้าเร็วนะถ้าเทียบความเร็วอันนี้ถือว่าเร็วขึ้นเยอะเลยนี่เราตั้งหน้าจออย่างนี้คือดูหราดูแพงมากนี่โทรศัพท์ก็สามารถรับได้นะเดี๋ยวรับเวลามีคนโทรเข้าอย่างเงี้ยนะครับแม้กระทั่งไลน์นะโทรเข้าเราสามารถรับได้เหมือนกันแต่มันจะรับผ่านหมวกกันน็อกเอาเดี๋ยวอยากลองนี่ทุกคนเนี่ยเวลามีคนโทรมาจะเข้าอย่างนี้เรากดรับได้เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยโทรมาพอดีเลยเนี่ยกำลังถ่ายอยู่พอดีเนี่ยกำลังจะบอกให้สายให้คนโทรเข้ามาอันนี้ปล่อยฮะเจ้าของร้าน Wait for you นะครับผมนี่เจ้าโทรมาได้จังหวะพอดีเดี๋ยวโทรไปโคตรผีกำลังจะให้แนนโทรมาเจ้าของโทรมาเอง Wait for you นะครับประมาณนี้คือเราสามารถทุกอย่างทำทุกอย่างที่หน้าจอได้หมดเลยนะเรามือถือเราเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยสบายปลอดภัยครับตอนนี้เราก็มาดูกันที่ระบบ Mirror นะครับก็คือระบบที่สามารถสะท้อนภาพหรือวิดีโอจากมือถือไปสู่ที่หน้าจอของ Entugo ได้พูดง่ายๆคือเราเปิด YouTube ในมือถือสามารถสะท้อนขึ้นไปอยู่บนหน้าจอของตัวนี้ได้ก็คือ YouTube จะเล่นอยู่บนนี้เลยนะครับเริ่มต้นด้วยการเปิดกุญแจรถเปิดปุ๊บสักพักก็จะขึ้นนี่ Entugo ปึ๊บนี่ระยะเวลาประมาณนี้เลยทุกคนนี่พอถึงตรงนี้นะเราก็มาที่บลูทูธเลยบลูทูธเราหา Moto Vision Entugo นี่ Moto Entugo กดมานี่แล้วก็ปิด CarPlay พอปิดปุ๊บมันจะมาอยู่หน้าเนี้ยหน้าของตัวนี้เราสไลด์มาด้านข้างมาเข้าที่ Phone Link นี่มันจะให้มันจะไม่รู้นี่มันจะขึ้นอย่างนี้นี่ Mirror เราไปแตะที่ Mirror เสร็จแล้วเราก็มาที่ Wi-Fi แล้วก็มาเลือกเชื่อม CarPlay Wi-Fi 1 2 A6 นี่เชื่อมตัวนี้เชื่อมปุ๊บมาที่สะท้อนนี่มันจะขึ้นคาแต่ที่คาปึ๊บนี่มาแล้วหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปตามกันปึ๊บเปิด YouTubeช่องเรานี่ถ้าเป็นแนวนอนมันก็นอนตามเห็นไหมสะท้อนเฟี้ยวจัดแต่ความเป็นจริงไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับดีเลย์กันด้วยอันนี้ก็คือเป็นแค่ความสามารถที่ทำได้เนาะแต่ใช้งานจริงเราก็ใช้พวกเปิดเพลงกับเปิดแผนที่เป็นหลักเลยนะทุกคนโอเคครับก็มาในส่วนของบทสรุปสำหรับตัวหน้าจอ CarPlay นะครับตัว Moto Vision Entugo นะฮะในมุมของผมนะก็คือการใช้งานจะคล้ายๆ N1 Go เกือบทั้งหมดเลยมีแค่ความเร็วของการสไลด์ปัดเนี่ยจะเร็วขึ้นหน่อยแล้วก็จะมีตัวระบบที่ว่าสะท้อนหน้าจอนะที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้ซึ่งเอาจริงๆนะทุกคนพูดจากความรู้สึกเลยคือไม่ได้จำเป็นมากนะครับแล้วก็เวลาเราขับรถเราคงไม่เปิด YouTube ดูอยู่แล้วนะครับในมุมของผมเนี่ยใครที่ใช้หน้าจอตัว N1 Go อยู่แล้วเนาะนี่คือหน้าจอ N1 Go นี่คือ N2 Go เทียบกันอันนี้ N1 นี่ N2 ใครที่ใช้ N1 Go หรือเพิ่งซื้อไปก็อย่าเสียใจหรือว่าต้องไปเทิร์นเลยนะคือมันใช้ได้ทุกอย่างฟังก์ชันเหมือนกันหมดเพียงแต่หน้าจอก่อนเริ่มที่มันไม่เหมือนกันขนาดของหน้าจอก็5นิ้วพอๆกันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับนี่แต่อันนี้จะเหมาะกับคนที่ยังไม่มีหน้าจอติดมือถือพวก CarPlay แล้วกำลังมองหาอยู่ก็โดดไปเลยครับ Entugo คุ้มค่าแน่นอนราคา 3,200 บาทนะครับแล้วก็สามารถเสริมซื้อพวกเซ็นเซอร์ลมยางหน้าหลังเสริมเข้าไปได้อันนี้ผมไม่ทราบราคานะลองติดต่อทาง Moto Vision ดูแล้วก็แน่นอนในข้อดีของมันนะพูดตาม
เนื้อผ้าเลยนะก็คือเราไม่ต้องเอามือถือเสียบไว้ตลอดทางเช่นเวลาฝนตกหรือเสียบไว้แล้วแบตจะหมดแล้วต้องเสียบต่อสายต่ออะไรให้มันวุ่นวายเนาะเราใช้ตัวเดียวเลยในการเดินทางระยะยาวแต่ถ้าเป็นไรเดอร์ที่เขาใช้งานทั่วไปก็สามารถใช้ที่จับมือถือเสียบแล้วขี่ส่งในเมืองได้เนาะแต่ถ้ามีตัวนี้เพิ่มเข้ามาในการเดินทางหรืออะไรมันก็จะสะดวกขึ้นนะครับอันนี้ดีเลยแล้วก็การเปิดเพลงการรับโทรศัพท์ทุกอย่างผ่านการสัมผัสหน้าจอสั่งงานทุกอย่างเลยเข้าหมวกกันน็อกเข้าอะไรสะดวกสบายมากถ้าถามผมแนะนำว่ามีเถอะครับราคามันไม่สูงแล้วมันใช้งานได้แล้วมันถอดแกะออกง่ายด้วยเป็น Type C ส่วนคนที่มี N1 Go อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจใช้ต่อไปได้เลยนะครับผมเหมือนกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับโอเคเราคุยกันมานานถึงข้อดีของมันเนาะเราก็มาดูข้อสังเกตแล้วกันของเครื่องนี้นะครับผมตัว Moto Vision N2 Go ที่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงก็คือระบบปลั๊ก Type C เนี่ยตัวนี้ที่มันต้องเป็นเปิดสวิตช์เนี่ยไม่รู้มองเห็นกันไหมครับเนี่ยเป็นยุกยางปิดคือเวลาจะใช้คือต้องเปิดไว้แล้วเสียบเข้าไปแล้วยางก็ห้อยอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันแน่นอยู่นะแน่นอยู่เพียงแต่ว่ามันแค่ขัดใจนิดหน่อยแล้วก็ระบบที่ค่อนข้างคือมันเสถียรนะเวลาเปิดเครื่องคือมันเข้าอัตโนมัติเลยแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นระบบมิลเลอร์มันชอบแบบอันนี้ผมไม่รู้ผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะคือบางครั้งมันไม่ยอมกลับมาที่แผนที่ให้คืนนะครับคือต้องปิดกุญแจรถเลยแล้วเปิดใหม่เริ่มต้นใหม่เลยคือเราไปปิดบลูทูธไปปิด Wi-Fi อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันงงๆนะอันนี้คือข้อสังเกตที่ผมรู้สึกได้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับข้อสังเกตตัวการเดินสายไฟเดินอะไรก็เดินไม่ยากสายไฟให้มาชุดเดียวเองต่อเข้ากับกุญแจต่อเข้าอะไรก็จบละสำหรับคนที่เดินสายไฟเป็นน่าจะไม่ยากสำหรับการต่อตัวหน้าจอคาเพตัวนี้เนาะก็มาพูดถึงเรื่องการกันน้ำเนาะ IP67 ก็คือแน่นอนมันกันน้ำกันฝนกันอะไรได้อย่างดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่แนะนำว่าเวลาล้างรถให้ไปฉีดอัดหน้าจอนะหรือฝนตกที่แบบพายุเลยอะแบบฝนตกแบบโคตรโหดแบบโหดเลยก็ไม่จำเป็นต้องไปขี่ลุยแล้วทดสอบตัวนี้นะเพราะว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะน้ำเข้าแบบเหมือนการอัดฉีดแหละครับแต่ว่าโดยรวมมันกันฝนได้อยู่แล้วกันน้ำกันฝนแบบเล่นสงกรานต์อะไรพวกเนี้ยคือมันได้แต่ว่าถ้าไปอัดฉีดแรงๆเนี้ยมันก็น่าจะก็ถ้าสมมติเราจะล้างรถอะไรก็ถอดออกเถอะครับแล้วก็ล้างปกติเนาะก็สรุปนะครับทุกคนสำหรับตัวหน้าจอ CarPlay Moto Vision N2 Go นะสำหรับผมแนะนำว่าให้มีดีกว่าว่าคุณเดินทางไกลแล้วคุณใช้มือถือเสียบตลอดทั้งทางเลยผมคิดว่ามันก็มีความเสี่ยงในระดับหนึ่งทั้งแดดความร้อนจากแดดทั้งฝนหรือว่าแบตหมดพอเราไปถึงที่หมายเราจะใช้มือถือแบตโทรศัพท์จะหมดด้วยราคาที่มันไม่ได้สูงมากกับมือถือของเราที่อันเป็นหมื่น20,000 30,000นะครับลืมอีกเรื่องข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือเหมือนเดิมครับตัวหน้าจอ CarPlay พวกนี้มันจะไม่สามารถจับแผนที่ที่เป็นมอไซค์ได้มันจะเป็นรถยนต์อย่างเดียวเราจะต้องไปปิดในแอปของGoogle Map เอาว่าให้เลี่ยงทางด่วนเวลาเข้ากรุงเทพเนาะซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใส่ตัวที่จับมือถือของผมอยู่แล้วไปปุ๊บแล้วก็จะเสียบมือถือแล้วเปิดเป็นมอไซค์แล้วขี่แล้วก็ตัวนี้เวลาขี่ออกเดินทางโดนความร้อนโดนอะไรก็ยังไม่มีอาการแฮงก์อะไรให้เห็นนะที่ผมใช้ตัว N1 Go มาส่วน N2 Go นี้ขออนุญาตเอาไปลองใช้ก่อนออกทริปแล้วเดี๋ยวมันจะมาบอกอีกทีว่าเป็นไงตัว N1 Go คือยังไม่มีปัญหาใดๆเวลาขี่ผ่านความร้อนตอนกลางวันเลยในช่วงหน้าร้อนก็ผ่านมาละและใช้ได้ดีไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้โดยตรงที่ Moto Vision นะครับใน Facebook หรือติดต่อโดยตรงบริษัทที่เบอร์โทรนะฮะมีบริการหลังการขายหรือเกิดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อเขาได้ก็จะมีแอดมินในการรับเรื่องต่างๆเนาะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะขออนุญาตไปลองใช้ก่อนตอนคืนตอนอะไรเนี่ยหลากหลายสวยดีเวลาเปิดนะครับทุกคนเดินทางปลอดภัยทุกคนแล้วไว้เจอกันบนถนนครับผมสวัสดีครับ